ไปไหน ไปไหนเกลจะไปตรงไหนเกลจะไปตรงไหนข้างนอกมันร้อนนะเกลพี่เทย่าอยู่ไหนนะป้าเฟียพาเอาออกไปยิ้มก่อนพี่เทย่าอยู่ตรงนู้นพี่สายพี่พาใครกับเกลใครตื่นก่อนกันตอนเช้าเกลตื่นคนแรกเลยโอ้